ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีฟาร์มที่เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดที่ฟาร์มแห่งนี้มีวัวตัวหนึ่งชื่อว่าน้องหนุนน้องหนุนเป็นวัวที่ใจดีและรักสงบมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเล็มหญ้าอยู่ในทุ่งกว้างและชอบนอนพักใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ฟาร์มเดียวกันนั้นยังมีสุนัขตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าแดงเจ้าแดงเป็นสุนัขที่ฉลาดและซื่อสัตย์มันมักจะวิ่งไปทั่วฟาร์มคอยเฝ้าดูแลฝูงสัตว์ต่างๆรวมถึงช่วยเจ้าของฟาร์มป้องกันไม่ให้มีอันตรายเข้ามาใกล้วันหนึ่งน้องหนุนรู้สึกเหนื่อยมากหลังจากการเล็มหญ้ามาทั้งวันมันจึงเดินไปยังเถียงนาของเจ้าของฟาร์มซึ่งเป็นที่พักของเจ้าแดงและนอนลงบนผ้าห่มนุ่มๆที่เจ้าแดงใช้สำหรับนอนพักเจ้าแดงกลับมาพบว่าน้องหนุนกำลังนอนอยู่ที่ของมันเองก็รู้สึกไม่พอใจมากเจ้าแดงเห่าเสียงดังและกระโดดเข้าไปไล่ต้อนน้องหนุนให้ออกจากที่นอนของมันน้องหนุนตกใจและพูดขึ้นว่าขอโทษทีนะเจ้าแดงฉันไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่นอนของเธอฉันแค่อยากจะหาที่นอนพักสักหน่อยเพราะวันนี้ฉันเหนื่อยมากเลยเจ้าแดงเห็นน้องหนุนพูดเช่นนั้นก็รู้สึกผิดทันทีมันคิดว่าน้องหนุนเป็นเพื่อนที่ดีและไม่เคยคิดร้ายกับมันเลยมันจึงตอบว่าไม่เป็นไรน้องหนุนฉันแค่ตกใจเท่านั้นเองฉันไม่ควรโกรธเธอเลยหลังจากนั้นน้องหนุนและเจ้าแดงก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันทุกครั้งที่น้องหนุนรู้สึกเหนื่อยเจ้าแดงจะให้มันนอนพักที่ผ้าห่มของมันอย่างเต็มใจและน้องหนุนก็มักจะนำหญ้าอ่อนๆที่มันหาได้มาแบ่งให้เจ้าแดงเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามิตรภาพและการแบ่งปันกันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุขและสงบสุขมากยิ่งขึ้น